ความสามารถสกิลทีโกเทอร์นะครับผมลองดูนะจะสามารถจับสัตว์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่ครับผมเห็นไหมครับเราตีได้นะครับแต่ในระหว่างนี้จับได้ไหมโอ้ยจับได้ด้วยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับถ้าตีให้เลือดถึงก็สามารถจับได้เลยนะครับง่ายขึ้นเยอะเลยครับสกิลทีโกเทอร์ไม่ว่าจะเป็นม้าตัวสีเขียวอ่ะก็จับได้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีสกิลทีมันก็จะหลับอย่างเงี้ยตัวผีเสื้อเห็นไหมครับผมโอเคครับก็มาบอกความสามารถพิเศษของสกิลทีของโกเทอร์นะครับผมสามารถหยุดสัตว์ที่เราจับได้นะครับผม